วัสดีค่ะ สวัสดีเว้ย แล้วตอนนี้นะคะเราก็ถึงแล้วทะเลอันที่แสนรอคอยอันยาวนานมากสำหรับพวกเรา2 คน ก่อนแรกใช้เวลาไป50 นาทีนะคะ นี่เพื่อนๆฮัลโหลสลามอะลัยกุมค่ะวะลัยกุมสลาม พี่เซนก่อนดิ อายุเลยดี50 นาที50 นาทีก่อนแรก50 นาทีก่อนแรกเมาแน่อะ เฮ้ยมาดู